สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ ก็มาอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าผมยัง move on ไม่ได้นะหลังจากที่ผมวาดมังกรดำอาราธิออนไปนะก็นี่ครับก็ติดใจเลยนะ ก็อยากจะวาดสัตว์ประหลาดมาเรื่อยๆคราวนี้นี่ผมจะมาวาดเฮเซก็ซิล่ากันนะครับก็เป็นก็ซิล่าในยุคเฮเซนะมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะออกมาแล้วอลังการงานสร้างไหมเพราะตอนนี้ผมกำลังคึกเลยนี่อันนี้ก็เป็นลูกตาก่อนนะเราก็ต้องวาดทรงกลมก่อนนะเพื่อจะให้รู้ว่าหัวก็อดซิลล่าเราจะใหญ่ประมาณไหนนะหลังจากนั้นนี่ก็เป็นขากรรไกรบนนะแบบนี้เลยนี่แล้วนี่คือจมูกรูจมูกมันปากมันไม่ต้องยาวมากนะถ้ายาวเกินไปนี่มันจะกลายเป็นจระเข้นะ ฉะนั้นก็ให้มันประมาณสั้นๆหน่อยแต่ไม่สั้นมากให้มันยาวนิดนึงแล้วนี่หูนะก็อดซิลล่ามันมีหูด้วยเนี่ยหูมันจะแหลมๆแล้วนี่ก็จะเป็นขากรรไกรบนเป็นช่วงของแก้มนี่ประมาณนี้แล้วก็เราก็จะมาวาดปากล่างนะครับหรือขากรรไกรล่างครับอันนี้เลยปากนี่ปึ๊บให้มันกระยึกหน่อยนะเส้นเราอย่าไปตรงมากนะให้เราแบบเส้นสันๆนิดนึงมันจะได้ดูแบบโอ้โหสมจริงเป็นธรรมชาตินี่ริ้วรอยดูดิเป็นไงเดี๋ยวลบตาก่อนตามันไม่ค่อยขลังคือมันเล็กนะภาพอันนี้มันเล็กเพราะว่าตัวมันใหญ่มากโผมันก็เลยเล็กนี่เติมริ้วรอยให้มันดุหน่อยเดี๋ยวขอจัดตาให้มันสวยๆหน่อยให้มันดูกดเกลี้ยวดูทรงพลังประมาณนี้แหละแล้วก็เติมฟันนี่แหลมๆก็ค่อยจิกตรงนี้อาจจะวาดยากนิดนึงนะเพราะว่าหัวมันเล็กโคตรเดี๋ยวไม่งั้นกระดาษ A4 นี่อาจจะทะลุขอบได้เลยนะ ฉะนั้นการวาดสัตว์ประหลาดนี่ก็คือถ้าอยากจะวาดเต็มตัวนะแล้วซึ่งผมก็เป็นพวกที่ชอบวาดเต็มตัวด้วยฉะนั้นมันก็ต้องแบบย่อตรงส่วนหัวให้มันเล็กลงหน่อยเพื่อจะได้วาดได้ทั้งตัวเต็มที่นะเต็มเหนียวเลยก็ซีร่านี่ถ้าจะมาวาดแค่หัวมันไม่ได้มันต้องวาดทั้งตัวครับมาเดี๋ยวเราวาดโครงนี่คอมันจะหนาเลยนะวาดให้มันหนาเลยนี่ร่างมันเป็นโครงก่อนคอก็อย่ายาวมากนะก็ประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นหัวไหล่วาดเป็นหัวไหล่กลมๆก่อนเอาประมาณนี้แบบบึกเลยนะใครกัสซิล่านี่เวอร์ชั่นเฮเซนี่หัวมันจะเล็กๆหน่อยนะคอก็ประมาณนึงแล้วก็ตัวใหญ่แล้วก็ขาใบเอฟเลยนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโครงนะครับขอจัดท่าโครงก่อนตัวมันจะแบบบึบเกือบอ้วนพองนิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของขาอันนี้คือหัวเข่าอันนี้คือขาท่อนล่างปึ๊บแล้วตรงนี้ก็เป็นเท้าแบ่งเป็นนิ้วนะครับวาดไปคร่าวๆก่อนนี่คือเล็บมันประมาณนี้แหละแล้วก็วาดแขนอีกข้างหนึ่งอันนี้หัวไหล่แขนท่อนบนประมาณนี้แล้วก็แขนท่อนล่างมันจะรู้สึกจะยาวๆนิดนึงนะเนี่ยประมาณนี้นี่แล้วนี่นิ้วมือมันนะเดี๋ยวแขนข้างนี้มันสั้นเกินยาวลงมานิดนึงให้มันอยู่ติดกับหัวเข่าก็ได้เนี่ยประมาณเนี้ยแล้ววัดขานี่ก็ปึ๊บขาต้องใหญ่ๆเลยนะเนี่ยน่องมันเล่อเลย
แล้วตรงนี้หัวเข่าแล้วก็พับเนี่ยขาท่อนล่างปุ๊บแล้วเท้านี่คราวนี้ผมกะได้พอดี A4 ว่ะถือว่าสวยงามมาก ไม่มีการล้นนะทำให้วาดได้ง่ายขึ้นโอเคเนี่ยแหละประมาณเนี้ยพอวาดถึงขาได้ก็สบายใจแล้วว่ามันไม่มีล้นแล้วอันนี้ก็เป็นหางนะครับหางก็จะแบบหนาๆใหญ่ๆเลยอ่ะเนี่ยหางมันปึ๊บนี่เป็นไงล่ะยาวเท่าที่ยาวได้นะครับนี่หนาๆแล้วก็ตันๆนี่มันจะไม่แหลมนะมันจะตันๆอันนี้แบ่งชั้นหน่อยหางด้านบนกับด้านล่างแบบนี้นี่หูยโคตรอลังการดูดิแค่โครงผมก็แบบว่าตอนนี้ผมก็ได้โครงแล้วโอ้โหดูดิโคตรทรงพลังแล้วก็มาเติมดีเทลกันที่คอก่อนเลยตรงนี้เลยนะเป็นชั้นคอแบ่งเป็นชั้นคอตรงนี้จะเป็นชั้นคอด้านหลังนะครับแล้วนี่คือเขาเรียกว่าอะไรดีอะด้านในก็จะเป็นไอ้พวกคอหอยอะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบชั้นๆเลยเป็นไงล่ะจริงๆจะขี่ทีเดียวก็ได้นะแต่เพื่อความอาร์ตก็ต้องแบบนี้นี่แบบไล่ๆเลยแล้วตรงนี้คือหัวไหล่ปูดเบลเลอร์เลยแล้วก็เติมเกล็ดก็อดซิลล่าเกล็ดมังกรเพื่อนๆก็ไปเติมให้ละเอียดนะไอเกล็ดของผมนี่คือเกล็ดมั่วนะ ผมก็จะซอยยิกอย่างนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆก็ไปเรียงให้มันสวยๆนะของผมขี้เกียจเรียงให้มันสวยอะประมาณนี้เลยนี่แหละข้อดีของการวาดสัตว์ประหลาดมันทำให้เส้นเรามีเสรีในการลากนะอยากจะลากแบบไหนก็ได้ตามใจชอบเลยแล้วมันก็จะออกมาแบบโอ้โหโคตรจะยุ่งเหยิงแล้วก็เป็นธรรมชาตินะนี่แล้วนี่ตรงส่วนของคอมันก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์เลยนะก็อดซิลล่าแผงคอมันตรงเนี้ยมันจะเป็นก้ามคล้ายๆเหมือนก้ามมัดๆเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิเนี่ยมันจะเป็นยวงนี่โอ้โหดูดิอย่างหนาเนี่ยแบบเนี้ยเป็นไงแค่ขีด3-4เส้นดูคอเป็นยับเลยนะนี่เติมดีเทลไปก็ไปขีดให้มันสวยๆนะเนี่ยโค้งๆสวยๆให้มันเท่าๆกันนะอันนี้คือผมไม่ค่อยเท่า ถ้าสายลวกวาดแล้วเท่านี่ก็ไม่ใช่สายลวกแล้วครับฉะนั้นผมก็จะวาดแบบไม่เท่าๆเนี่ยขีดไปเพราะเดี๋ยวต้องไปตัดเส้นอีกนะครับพอตัดเส้นนี่ต้องไปลบเส้นโอ้โหเปลืองอย่างลบโคตรอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเลยนะยิ่งซอยยิกนะมันยิ่งดูมีดีเทลนะนี่เราก็มาวาดเติมกล้ามแขนผมจะวาดให้มันปึ๊บเลยนี่ดูโหดูกล้ามมันก่อนอย่างแน่นแล้วมันก็เชื่อมกับแขนท่อนล่างอย่างนี้เลยนี่เนี่ยโค้งฟึบแหมเป็นไงล่ะโค้งได้สวยนี่ดูดิเห็นไหมครับค่อยๆขี่ไปทีละเส้นเนี่ยแต่งไปนะแบบบิดเหมือนกล้ามเนื้อให้มันดูบิดนิดหน่อยอันนี้คือเป็นดีเทลนะขีดเพื่อนๆไปขีดเองนะนี่ผมขีดให้ดูประมาณนี้แหละแล้วก็หยักหน่อยให้รู้ว่าผิวมันขรุขระนะเนี่ยให้มันดูผิวมันขรุขระเวลาเราไปตัดเส้นก็กลัดแบบยิกอย่างนี้เลยนะอย่างเงี้ยแล้วมันจะดูแบบโอ้โหเป็นผิวหนังของก็อดซิลล่าแบบหยาบอ่ะนี่แล้วมันจะดูทรงพลังดูขลังส่วนนิ้วมือก็เช่นกันเลยนะนี่นิ้วมือมันแล้วก็เล็บแวบนี่แล้วก็เติมรอยยับของนิ้วไปอย่างเงี้ยก็นิ้วโป้งมันแล้วก็เติมเล็บนี่เฮ้แบบนี้แหละเฟี้ยวดู
ได้แขนก็ซิล่ามาข้างแล้วต่อไปก็วาดกล้ามหน้าอกไอ้ตรงนี้คือเส้นแบ่งตรงกลางนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ไล่มาเห็นไหมมันก็จะดูเป็นตรงกลางตามเส้นเรานี่ให้มันปูดนิดนึงเหมือนจะมีกระดูกอยู่ตรงหน้าอกเลยครับเฟี้ยวแล้วก็เป็นซิปแพคกล้ามท้องเนี่ยดูกล้ามท้องมันโคตรเท่พอยิ่งวาดแล้วยิ่งออกมามันยิ่งดูทรงพลังผมเป็นคนที่ชอบวาดสัตว์ประหลาดวาดแล้วแม่งก็คึกเนี่ยตอนนี้ยังมูฟออนไม่ได้ เผลอวาดมังกรไปตัวเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหอยากจะวาดไดโนเสาร์อยากจะวาดสัตว์ประหลาดเลยเพราะว่าไม่ได้วาดมานานเนี่ยผมไม่ได้วาดมานานแล้วผมมันรู้สึกอยากวาดเพราะว่าไอตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยเวลามันวาดแล้วมันจะรู้สึกดีนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนี่อย่าไปกลัวว่าวาดสัตว์ประหลาดแล้วมันเราไม่ใช่แนวหรืออะไรนะลองวาดดูนะเพราะเส้นมันสนุกมากเนี่ยเส้นมันคือมันไม่ต้องฟิกเลยผมค่อนข้างชอบมันอิสระมากเลยดูดิเนี่ยลายกล้ามเนื้อผมก็มั่วเลยนะแต่บิดออกมาแบบโค้งๆบิดออกมาแบบให้มันดูแบบแน่นๆดูดินี่ดูดิแขนยังกับใส่เกาะเลยอันนี้ก็คือมืออีกข้างหนึ่งนี่เติมวงเล็บไปส่วนดีเทลตรงนี้นี่คือผมจะค่อยไปแต่งดีตอนตัดเส้นนะไม่อยากขีดเยอะก็คือลบเยอะนะเวลาไปตัดเส้นตัดเส้นด้วยปากกาดำนี่มันต้องตัดเสร็จแล้วก็ต้องลบดินสอทิ้งนะฉะนั้นผมก็จะแบบคร่าวๆนะเพื่อนๆไปแต่งเองได้เลยนะดูเนี่ยดูตามผมก็ได้หรือจะเป็นลายกลมๆจุดๆโค้งๆวนๆแล้วก็หลักหยักๆเนี้ยเนี่ยแล้วมันจะดูขลังดูอลังนะเนี่ยยิ่งตัดซอยเยอะยิ่งตัดซอยให้มันมีริ้วๆสวยๆนะมันก็จะแบบแต่มันต้องใช้เวลานะถ้าอยากจะสวยขนาดนั้นนะอันนี้คือผมไม่อยากให้มันเกินชั่วโมงหนึ่งนะรีบๆวาด อากาศก็โคตรร้อนเนี่ยนี่ดูเห็นไหมครับนี่ผมก็เติมดีเทลรายละเอียดเท่าที่จะทำได้นะเนี่ยเริ่มดูคล้ายก็อดซิลล่าหรือยังนี่ก็แผงหลังนะครับตรงตูดมันนี่นะเดี๋ยวเรามาวาดตรงนี้ก่อนครับกล้ามขาแบบใหญ่ๆเลยนี่ดูแล้วตรงนี้คือหัวเข่ามันจะเป็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆเลยนะมัดนี่ผมก็มั่วนะลองขีดดูขาท่อนล่างจัดทรงหน่อยอันนี้นั่นเป็นลายกล้ามเนื้อขานี่แล้วก็เชื่อมต่อกับเท้าไอ้ตรงนี้เดี๋ยวขอลบก่อนโอเคอยากจะให้มันดูปูดดูเป็นแบบขาทรงพลังใหญ่ๆก็อดซิลล่านี่คือมันจะต้องขาใหญ่ๆอันนี้ก็วาดเป็นกรงเล็บมันเล็บเท้าก็จะเหมือนเล็บนกเล็บมังกรนะแบบนี้เลยแล้วก็ยิกนี่เล็บแล้วก็ขีดเป็นดีเทลมันก็จะมีประมาณ4 นิ้วนะวาด4 นิ้วนี่แค่นี้ก็ได้ขาก็อดซิลล่าอีกข้างแล้วเป็นไงล่ะดูมาเอาอีกข้างหนึ่งตรงนี้เป็นตูดมันนะแล้วก็เชื่อมต่อกับขานี่แล้วตรงนี้ก็หัวเข่ากระเถิบลงมานิดนึงแล้วก็วาดกล้ามเนื้อเป็นมักเลยนี่นะ
เติมเส้นอันนี้ก็แบบขีดมั่วๆนะให้มันคิดมีผิวหนังอ่ะ คือถ้าสัตว์ประหลาดมันล้นๆนะมันก็จะดูแบบดูแบบไม่ขลังอ่ะมันจะต้องแบบมีขีดมีเส้นๆมีริ้วๆเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเส้นๆมักๆนี่ขนาดผมเติมมั่วๆนะมันจะดูอลังการเลยอ่ะโหภาพนี้เฮ้ยผมวาดได้ทรงพลังว่ะ ออกมาดูดีเกินคาดโอเคเห็นไหมครับเวลาเราอยู่ในช่วงอินเนอร์นะครับแบบว่าไม่สามารถ move on จากมันได้นะครับก็ไหนๆก็มีอารมณ์มาแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะกับสัตว์ประหลาดครับสัตว์ประหลาดไคจูนี่สายคนชอบไคจูชอบสัตว์ประหลาดยักษ์ถล่มบ้านถล่มเมืองก็ต้องอันนี้เลยครับก็อดซิลล่าผมก็วาดก็อดซิลล่าไว้หลายแบบแล้วนะเพื่อนๆก็ไปหาชมได้เลยนะชอบแบบไหนก็ลองฝึกวาดแบบนั้นได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ก็จะเป็นก็อดซิลล่าในยุคเฮเซเลยนะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกดีไซน์ของก็อดซิลล่าที่ค่อนข้างจะดูสวยแล้วก็ดูแล้วทรงพลังนะเนี่ยนี่อย่างนี้เลยหางขีดเป็นเกล็ดเนี่ยหางมันปึ๊บมันจะไม่แหลมนะใต้ท้องหางนี่แล้วก็เป็นแบบทำโค้งๆหน่อยแต่ละบล็อกนี่มันจะยิ่งดูสมจริงแล้วก็ขีดผิวหนังก็ยึกกระยือนะนี่ก็ยึกกระยือนะ จินตนาการคือผิวหนังก็ยึกกระยือนะแต่เพียงแต่ว่าผมลากเร็วมาแล้วก็จุดเด่นสำคัญของก็อดซิลล่าที่ขาดไปไม่ได้เลยครับนั่นก็คือแผงหลังของมันที่จะดูคล้ายๆเป็นปะการังนะอย่างนี้เลยนี่คือจุดที่ทำให้ผมค่อนข้างจะชื่นชอบก็อดซิลล่านะครับนี่มันก็จะมีแผงหลังคล้ายๆปะการังขึ้นนี่เราก็วาดแบบง่ายๆเลยนะเหมือนแหลมๆอ่ะขึ้นมาตามหลังมันยาวยันหางอ่ะเห็นเลยจ้ะปืบก็ขีดเป็นอย่างนี้นะครับกระจายไปแหลมๆเหมือนนิ้วมือกระจายไปเรื่อยๆนี่สูงมั่งต่ำมั่งยาวมั่งเล็กบ้างแต่จะเน้นตรงกลางหลังเนี่ยจะแบบใหญ่เบ้อเร่อนะมันจะซ้อนๆทับกันส่วนที่เหลือก็ค่อยๆทยอยลดลงแต่ตรงกลางหลังอาจจะต้องใหญ่ๆยาวๆพอตรงนี้มีเยอะๆนะเวลามันจะยิงพลังที่ปากโอ้โหโคตรแรงนี่อย่างเงี้ยเนี่ยบะเอฟเลยเป็นไงนี่ปึ๊กอันนี้แผงหลังผมก็ตามชอบเลยนะครับนี่มันยาวยันหางเลยแผงหลังปึ๊บนี่พอเริ่มปลายหางมันก็ไอตรงปะการังก็จะค่อยๆลดลงนะครับก็จะวาดให้มันเล็กลงจึกเสร็จแล้วนี่โอ้โหดูครับก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นเฮเซไม่ใช่เดี๋ยวเวอร์ชั่นสกายโอ้โหโคตรอลังการเสริมพลังคอสมิกอะตอมิกพลาสมาด้วยเซเลเรียนบลูลมหายใจในปากร้อนแรงด้วยฮอตพิงค์และเลงผิวก็อดซิลล่าให้หยาบกระด้างใช้บลัชเท่าที่จำเป็นเคลือบทั้งตัวผสมแซนเบรองพื้นให้ผิวไคจูกลายพันธุ์ดูแข็งแกร่งชีโดเล็บคมกิบเรียวยาวสวยด้วยบูเกรเฉดเงาผิวมังกรนิวเคลียร์จัดด้วยเอเมอรัลทับถมอีกเลเยอร์ด้วยเวนไดบราวน์จะยิ่งดูน่าเกรงขามขวัญหนีแตกกระเจิงระบายเพอร์เพิลทับอีกชั้นโดยไม่ต้องพึ่งสีดำให้มันเปลืองแต่เมื่อนิ้วอิบหายเฉดโคตรเท่
เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย